พี่น้องมาแล้วบ้านใหญ่สวัสดีพี่น้องสวัสดีผู้มองกระเทยบัดนี้พี่น้องรุ่นมารุ่นมองกระเทยพี่น้องไรมองกระเทยมานบอกรุ่นมารุ่นต่อแล้วฟาดโอ้ลายลีนเก่าบ้านพี่น้องบ้านใหญ่พี่น้องบ้านใหญ่มาแล้วบ้านใหญ่
แล้วมันได้2 คะแนนพี่น้องมัน2 คะแนน